ยังทำไมกินได้เหรอขอเสร็จก็ยัดไปที่ขอเนี่ยครับยัดลงชิ้นไปนี่นะเรียบร้อยชิ้นครับสวยงาม แค่ของดีอยู่เนาะ